และในลำดับต่อไปขอเชิญพบกับปฏิบัติการลูกผู้ชายโทษนรกบทประพันธ์ของพนมเทียนตอนธรณีแดเดือดณบัดนี้ขอเชิญครับบทที่114พายุรันจวนแขกยามตื่นอยู่แล้วเป็นผู้เปิดประตูใหญ่หน้าบ้านให้เมื่อเห็นนายสาวพอรถวิ่งผ่านประตูบ้านเข้ามานักเฝ้ายามอาชีพก็วิ่งหน้าตื่นเลิกลักเข้ามารายงานคุณผู้หญิงเสียงเร็วปรือเกี่ยวกับเหตุการณ์ยิงกันทางหลังบ้านด้านซอยวรณภาบาบูไม่เห็นเหตุการณ์มันได้ยินแต่เสียงแล้ววิ่งอ้อมจากด้านหน้ามาประตูหลังอันเป็นที่เกิดเหตุภายหลังจากที่ฤทธีขับรถผละหนีออกไปแล้วเพราะฉะนั้นมันจึงเห็นแต่เพียงซากของรถใหญ่ที่จอดเค้กแก้อยู่กลางถนนและศพของชาย5 คนกลิ้งอยู่ในบริเวณนั้นคนละลักษณะเจ้าแขกยามของผุษดีเป็นคนแรกที่เข้าถึงเหตุการณ์แต่ก็ยังช้าไปกว่าที่จะรู้ได้ว่าเรื่องขอขาดบาดตายที่เกิดขึ้นนั้นมีคุณนายหญิงของมันและหนุ่มชะกันผู้ขับรถเข้ามาส่งเป็นผู้เกี่ยวข้องกับกรณีโดยตรงสิ่งที่มันบอกผุษดีเป็นข้อความเดียวกับที่ได้บอกกล่าวกับตำรวจซึ่งขณะนี้คนกำลังมุงแน่นอยู่ยังต้นเหตุแม่บ้านและคนใช้ทุกคนในบ้านก็ตื่นหมดต่างคนต่างแยกกันรายงานเรื่องหวาดเสียวที่เกิดขึ้นหลังบ้านให้คุณนายหญิงฟังทุกคนได้ยินแต่เสียงปืนทุกคนไปนอนกันได้แล้วล่ะมันเป็นเรื่องของตำรวจเขาไม่ใช่เรื่องของเราหล่อนสั่งทุกคนไปนอนตามคำสั่งของหล่อนรวมทั้งแม่บ้านผู้มีอาการรีรอเหมือนจะคอยรับใช้หล่อนอยู่ด้วยฉันไม่ต้องการอะไรหรอกไปนอนเตี้ยหล่อนบอกแม่บ้านเป็นการเตือนซ้ำภายในบ้านของหล่อนสงบเงียบลงตามเดิมความกว้างขวางของอาณาเขตแบ่งสภาพความโกลาหลวุ่นวายของตำรวจยังถนนหลังบ้านไว้คนละส่วนผุษดีคืนกุญแจดอกที่จะไขขึ้นตึกใหญ่ยืนมองตาเขานิ่งคุณปลอดภัยแล้วสำหรับคืนนี้แปลว่าคุณจะกลับฤทธียืนโคลงตัวเหมือนคนยืนอยู่เบื้องหน้าทางสองแพร่งควรจะเป็นอย่างนั้นถ้าดิฉันขอร้องให้คุณช่วยไปส่งจนถึงห้องของดิฉันจะเป็นการรบกวนคุณหรือว่าจะทำให้เกียรติยศของดิฉันเสื่อมไปมากไหมกล่าวเพียงเท่านั้นเจ้าของคฤหาสน์สาวก็ก้าวผ่านประตูเข้าไปโดยไม่ได้เหลียวกลับมามองดูเขาอีกฤทธีเป่าควันบุหรี่เป็นทางยาวแทรกตัวผ่านบานประตูเข้าไปอย่างแช่มช้าประตูห้องซึ่งใช้สลักลั่นเองโดยอัตโนมัติเคลื่อนบานของมันเข้าปิดสนิทเองทันทีที่เขาเข้ามายืนอยู่ภายในแสงสว่างรางๆอันปรากฏจากโคมไฟข้างถนนโรยกรวดเบื้องนอกส่องผ่านหน้าต่างฝรั่งเศสเข้ามาเขาขึ้นบันไดไปส่งหล่อนจนถึงหน้าห้องขอบคุณมากราตรีสวัสดิ์ก่อนกระซิบก่อนที่จะผ่านประตูห้องนอนเข้าไปและผลักบานประตูปิดแต่มันค้างอยู่เช่นนั้นเพราะร่างกายข้างหนึ่งของฤทธีขวางคาประตูอยู่ทีนี้ถ้าผมจะขอร้องให้คุณอนุญาตผมส่งคุณจนถึงเตียงนอนเฝ้าพิทักษ์ความปลอดภัยให้จนกว่าคุณจะหลับจะเป็นการรบกวนหรือทำให้เกียรติยศของผมเสื่อมลงไปมากไหมมือเย็นนุ่มและสั่นน้อยๆของผุษดีจับที่ท่อนแขนกำยำของเขาลมหายใจสะท้อนแรงอย่างประหม่าและอัดอั้นใจอยู่เป็นเวลานานคุณแน่ใจหรือคะเสียงของหล่อนเบาที่สุดเขาวางฝ่ามือทั้งสองลงบนเอวรูปปากแจกันเข็นแน่นเข้ามาอย่างหวามใจทันทีนั้นหล่อนก็รัดคอเขาไว้ด้วยความรุนแรงปานกันการจูบในความมืดครั้งนี้ปลายลิ้นต่อปลายลิ้นคลึงเคลียลมเย็นพัดกระโชกวูบเข้ามาทางหน้าต่างผุษดีขนลุกเกลียวสั่นสยิวเหมือนลูกนกในคืนเหมันทั้งคลาดทั้งกลัวกริ่งเกรงลังเลใจปะปนกันอยู่จำแนกไม่ได้แต่ก็กระเจิดกระเจิงว่าวิวไปในพายุรันจวนประตูห้องปิดสนิทเองอีกครั้งเมื่อแผ่นหลังของฤทธีเบียดพิงในขณะที่ร่างของผุษดีลู่ระเนรอยู่ในปลอกแขนเสียงนาฬิกาปลุกบนโต๊ะกระจกแต่งตัวดังเป็นจังหวะแต่ที่ดังตีกว่านั้นคือหัวใจของหล่อนเขายังทราบได้โดยปลายจมูกที่ฝังอยู่บนเนินสวงอกเหนือขอบเสื้อราตรีคุณจะนอนทั้งชุดนี้เหรอไม่ค่ะดิฉันจะเปลี่ยนสวิตช์ไฟกลางห้องอยู่ข้างหลังคุณมันมืดเหลือเกินฤทธีเปิดไฟช่อกลางเพดานขึ้น
ใบหน้าของผุษดีแดงซ่านมองเห็นถนัดในแสงไฟหล่อนหมุนตัวหันหลังให้เขาแล้วเดินเข้าไปในฉากเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่แล้วก็ส่งเสียงสั่นๆออกมาเบาๆดิฉันรูดซิปข้างหลังไม่ถึงตอนที่คุณรูดในเมื่อตอนขาไปไม่รู้มันจะขบกันหรือเปล่าจะให้ผมเรียกแม่บ้านได้ไหมจะให้แม่บ้านขึ้นมาเห็นคุณอยู่ในห้องนอนของดิฉันเดี๋ยวนี้หรือคะผมจะช่วยคุณได้โดยวิธีไหนบ้างสลัดความเป็นผู้ชายของคุณให้หมดและเข้ามาโปรดตีมให้ดิฉันหล่อนสั่งเฉียบขาดฤทธีโครงศีรษะสลัดยังไงก็ไม่มีวันหมดแน่โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเองก็เป็นผู้ชายทั้งแท่งเรื่องสมมุติให้เป็นกระเทยหรือผู้หญิงให้ตายซะยังดีกว่าเอาอย่างนี้เถอะครับดับไฟเสียแล้วผมจะเป็นต้นห้องให้แก่คุณทำไมจะต้องดับไฟด้วยความมืดมันจะช่วยให้ตาของผู้ชายเป็นหมันและอาจจะมีค่าเท่ากับตากระเทยหรือตาผู้หญิงอย่างที่คุณต้องการโดยอนุโลมได้เหมือนกันตามใจคุณเขาดับไฟแล้วเดินอ้อมฉากเข้าไปทางเบื้องหลังของหล่อนเพียงอึดใจเดียวกระโปรงราตรีสีบรอนซ์ทองก็พ้นร่างของหล่อนออกไปทางปลายเท้าจะมืดแสนมืดเพียงไรแสงดาวที่แพลมเข้ามาทางหน้าต่างก็ยังอยู่ความขาวไม่อาจจะอำพรางไว้ในความมืดเขาโครงของมันอยู่เพียงไรก็ปรากฏขึ้นเพียงนั้นส่วนฤทธีนฤบาลผู้มีผิวกลืนมืดและอยู่ในชุดเข้มอยู่แล้วกลายเป็นล่องหนไปเลยหล่อนสว่างในสายตาของเขาในขณะที่เขาเป็นฝ่ายมืดมิดอย่างมีเล่ห์ในถึงอย่างไรเขาก็เป็นกระเทยหรือผู้หญิงเพศเดียวกับผุษดีไปไม่ได้มือของเขาที่หยิบเสื้อคลุมส่งให้แกหล่อนจึงไพล่ไปกระทบกับฟาร์มหยุ่นอันมีชีวิตชีวาอย่างจังจนเจ้าของร้องอึกอักอยู่ในลำคอเขากล่าวขออภัยเรียบโมเมโทษความมืดจนทำให้มองอะไรไม่เห็นไปโน่นกว่าเจ้าของห้องจะสวมเสื้อนอนเสร็จถ้าฤทธีเป็นช่างตัดชุดชั้นในก็สามารถจะตัดให้หล่อนได้ถูกต้องหมดทุกส่วนโดยไม่จำเป็นจะต้องใช้เทปวัดอีกในห้องนอนของเจ้าของห้องที่เป็นหญิงสาวสวยในบรรยากาศอันเร้ารันจวนล่อแหลมและในสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่ใครๆก็คะเนถูกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นทำนองไหนฤทธีนฤบาลถอยไปนั่งสงบอยู่ที่เก้าอี้นวมริมประตูห้องในขณะที่ผุษดีเมธาพันธ์ทิ้งกายวูบลงไปบนฟูกสปริงห้องนั้นยังมืดเห็นอะไรเพียงรางๆอยู่เช่นเดิมเวลาผ่านไปเขาสูบบุหรี่ฟังเสียงหล่อนพลิกตัวกระสับกระส่ายอยู่บนเตียงคุณจะนั่งเฝ้าจนกว่าดิฉันจะหลับจริงเหรอผมไม่ใช่คนกลับกรอกหลงพูดอะไรแล้วก็ต้องทำตามคำพูดเสมอเสียงหล่อนทอดถอนใจใหญ่แล้วถ้าดิฉันไม่หลับไปตลอดทั้งคืนคุณไม่นั่งคอยอยู่จนสว่างนั่นไม่ใช่ปัญหาที่คุณจะต้องกังวลทำไมดิฉันจะไม่กังวลในเมื่อดิฉันนอนคุณนั่งเฝ้าเป็นแขกยามอยู่แบบนั้นดิฉันสบายแต่คุณทรมานดิฉันไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวถึงขนาดนั้นหรอกไม่ต้องห่วงผมหล่อนลุกขึ้นเปิดไฟที่หัวเตียงสว่างคว้าผ้าขนสัตว์ผืนใหญ่ปูลงไปบนเก้าอี้ยาวแบ่งหมอนจากเตียงหล่อนมาวางไว้บนที่นอนชั่วคราวซึ่งหล่อนดัดแปลงขึ้นถ้างั้นดิฉันไม่ควรจะเอาเปรียบคุณจนเกินไปแปลว่าคุณจะให้ผมนอนเฝ้าคุณจะนอนเฝ้าหรือนอนให้หลับก็ได้ทั้งนั้นแหละดีแล้วสำหรับคืนนี้ดิฉันจะไม่ยอมให้คุณไปไหนอีกแล้วนี่ตี 3เข้าไปแล้วนะถึงคุณจะไปไหนก็ทำธุระอะไรไม่ได้อีกนอกจากจะกลับไปพักผมก็เห็นจะต้องเซ็นสัญญาตามเงื่อนไขของคุณอีกในการอาศัยเก้าอี้ยาวตัวนี้ของคุณเงื่อนไขอะไรไม่ทราบสลัดความเป็นผู้ชายออกเสียให้หมดแล้วก็นอนร่วมห้องกับคุณผุษดีจ้องหน้าเขาอย่างกล้าหาญคุณคิดว่าดิฉันปรารถนาผู้ชายชนิดที่พยายามทำเป็นกระเทยสวมอารมณ์ของผู้หญิงหรือว่าวางท่าปั้นปึ่งราวกับท่อนหินอย่างที่คุณทำกับดิฉันเช่นนี้หรือคะทำอะไรถึงเพียงนี้ดิฉันก็เสี่ยงและก็น่าชาอย่างที่สุดชนิดที่ในชีวิตไม่เคยมาก่อนและก็อยากจะทราบว่าคุณต้องการจะให้ดิฉันหน้าด้านอีกสักเพียงใดไม่กลัวหรอกค่ะว่าถ้าอะไรมันจะเกิดขึ้นภายในคืนนี้ความเป็นสุภาพบุรุษของคุณจะไม่เสื่อมคลายไปดิฉันต่างหากยินดีรับอย่างเต็มที่ทีเดียวว่าเป็นฝ่ายเสนอให้คุณเองไม่ใช่เพราะหวังจะเอาคุณเป็นที่พึ่งเพื่อให้ช่วยดิฉันหรือคุณพ่อของดิฉันอย่างเช่นที่คุณคิดแต่เพราะอะไรดิฉันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันฤทธีนฤบาลเพ่นพรวดเข้าถึงตัวหล่อนอุดปากหญิงสาวไว้ก่อนที่หล่อนจะกล่าวเช่นไรอีกต่อไป
ด้วยอารมณ์เปลือยปราศจากการเหนี่ยวรั้งผุดสดีสลัดมือเขาออกทำไมไม่กลับไปล่ะคะคุณมาส่งผู้หญิงคนหนึ่งถึงห้องของหล่อนช่วยหล่อนเปลื้องเสื้อผ้าผัดเปลี่ยนให้แล้วก็วางหล่อนบนเตียงนอนแล้วหน้าที่ของสุภาพบุรุษใจเหล็กของคุณก็ควรจะครบถ้วนเสียทีทั่วโลกรู้เขาจะได้แซ่สองสรรเสริญในคุณธรรมขั้นพระอรหันต์ของคุณดิฉันอยากจะรู้นักว่าคุณเป็นผู้ชายครบถ้วนอย่างที่คุณบอกดิฉันไว้หรือเปล่าผู้หญิงที่อ่อนโยนละเมียดละไมที่สุดอาจจะกลายเป็นผู้หญิงที่อารมณ์เปล่าเปลือยอย่างที่สุดได้เหมือนกันในความเงียบที่ต่างฝ่ายต่างอย่างเสียงหัวใจเต้นของกันและกันผุดสดีคะถามอะไรสักอย่างรับรองก่อนว่าจะไม่โกรธหรือว่าทำสภาพความสุขของเราในขณะนี้ให้หมดสิ้นไปอะไรคะรับรองก่อนยังไม่ทราบเลยว่าคุณจะถามอะไรถ้างั้นก็ไม่ถามรับรองค่ะตันโอหลิมทำอะไรกับคุณบ้างขณะที่คุณอยู่ในฐานะเหมือนลูกไก่ในกำมือของมันพยายามที่จะให้ดิฉันเสียตัวให้ได้เสียหรือเปล่าเกือบอย่างที่สุดและก็อาจจะเสียอย่างเลี่ยงไม่ได้ถ้าคุณไม่ฆ่ามันเสียก่อนเมื่อตอนบ่ายเพราะคืนนี้ยังไงเสียมันก็ต้องมารับดิฉันและก็มีอุบายชั่วชาติยังไงอีกก็ยังเดาไม่ถูกดิฉันตัวคนเดียวเป็นผู้หญิงยิ่งกว่านั้นชีวิตของคุณพ่อยังเป็นสิ่งที่ดิฉันคำนึงอย่างที่สุดขอบคุณสวรรค์ควรจะขอบคุณตัวเองมากกว่าแต่คุณไม่ได้บอกดิฉันเลยว่าคุณเชื่อดิฉันหรือเปล่าของแบบนี้โกหกกันไม่ได้หรอกดิฉันไม่เข้าใจประเดี๋ยวก็จะเข้าใจเองสมมติว่าดิฉันเสียไปแล้วคุณจะรังเกียจดิฉันไหมไม่มีอะไรจะต้องรังเกียจแต่ผมจะตามไปกระทืบศพของมันอีกฤทธีหล่อนตัวสั่นเสียงเบาสะท้านเหมือนลมหนาวกระซิบปลายไม้ที่นอนชั่วคราวที่ผุษดีทำไว้อย่างเก้าอี้ยาวรั้งอยู่อย่างนั้นทั้งฤทธีและหล่อนไม่มีใครไปใช้มันเขานึกไม่ออกเหมือนกันว่าระหว่างเขากับผุษดีใครจะหลับก่อนใครภายใต้แบงเก็ตผืนเดียวกันจำได้แต่เพียงครั้งสุดท้ายช่วงขาอวบงามของหล่อนกายอยู่บนลำตัวของเขาศีรษะวางอยู่บนไหล่และมือลูบไล้เล่นอยู่ที่ขนหน้าอกชี้ไปตามแผลเป็นอันเปรอะไปทั่วตัวและถามอยู่ไม่ขาดปากในสำเนียงพรอดว่านั่นถูกอะไรนี่ถูกอะไรซึ่งเขาตอบจริงบ้างโกหกบ้างไปตามเรื่อง